Extract File ในวันนี้จะกลับมากับเรื่องราวของกันดั้มจากภาค Double O กันนะครับหลังจากมีคนถามว่าทำไมผมไม่ทำกันดั้ม Gen 3.5 ออกมาบ้างหรอผมก็เลยกลับไปทำสคริปต์ให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะครับเพราะงั้นในวันนี้ก็ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกันดั้มเครื่องใหม่ที่จะใช้สานต่อแผนการของ Celestial Being ให้ลุล่วงใน Kerudim Gundamหลังจากที่ Celestial Being ได้พ่ายแพ้ให้กับกองทัพของสหประชาชาติที่มีตระกูลคอนเนอร์ผู้ทรยศขององค์กรหนุนหลังพวกเขาก็ยังคงไม่ได้ทิ้งอุดมการณ์ในการจะเปลี่ยนแปลงโลกไปแล้วก็ทำให้พวกเขาได้เริ่มเดินหน้าพัฒนาโมบิลสูตรรุ่นใหม่กันเรื่อยมาตั้งแต่เริ่มทดสอบระบบ Twin Drive สำหรับ Double O Gundam รวมไปถึงพัฒนากันดั้มเครื่องอื่นๆต่อไปด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกันดั้มสายซุ่มยิงเครื่องใหม่ที่ต่อยอดมาจากกันดั้ม Dynames นั่นก็คือ Kerudim Gundam ครับ GN006 Kerudim Gundam เป็นกันดั้มรุ่นล่าสุดที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้ในแผนการของ Celestial Being ในช่วงครึ่งหลังซึ่งถึงแม้จะมีการเพิ่มอะไรเข้ามามากมายแต่หุ่น3ตัวที่ได้พัฒนาออกมาในช่วงนี้ก็ยังคงไม่ก้าวข้ามเจนไปถึงเจนที่4นะครับมันยังคงเป็นหุ่นเจนที่3กึ่งๆที่เรียกกันว่าเจนที่ 3.5 ซึ่ง Kerudim เครื่องนี้ก็จะเป็นหุ่นที่เน้นในการโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำที่สูงเหมือนกับ Dynames แต่จะมีการปรับแต่งให้ดียิ่งขึ้นที่ถึงแม้ในตอนนั้น Lock on Stratos หรือว่า New Delandi หนึ่งในกันดั้มไมสเตอร์จะได้เสียชีวิตไปจากศึกครั้งก่อนแต่ว่าหุ่นรุ่นใหม่เครื่องนี้ก็ยังคงถูกพัฒนาตามรูปแบบที่เขาเคยใช้งานเอาไว้แม้ว่าจะไม่มีนักบินใหม่มาก็ตามนะครับอุปกรณ์และระบบต่างๆจึงมีความคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนแทบจะทั้งหมดตั้งแต่สไนเปอร์โมดูลที่อยู่ภายนอกนักบินสำหรับใช้ในการซุ่มยิงไหนจะฮาโล AI ช่วยเหลือขนาดเล็กที่คอยช่วยเหลือระบบขับเคลื่อนหรือว่าระบบป้องกันต่างๆกับที่ Kerudim นั้นจะมุ่งเน้นไปที่ความแม่นยำของการยิงซะเป็นส่วนใหญ่โครงสร้างของหุ่นโดยรวมจึงมีความมั่นคงเป็นอย่างมากถึงขั้นที่ขาและกระทาของตัวเครื่องแทบจะเหมือนกับขาซ้ายของไรเฟิลที่มีทั้งส่วนค้ำยันและก็กรงเล็บที่ใต้ฝ่าเท้าให้ตัวหุ่นนั้นมีระดับความมั่นคงถึงขีดสุดซึ่งแทบจะเน้นไปมากกว่าระบบการเดินของตัวหุ่นอีกนะครับเพราะว่ายังไงก็มีอนุภาค GN ไว้สำหรับช่วยในการบินอยู่แล้วการที่หุ่นไม่เน้นการเดินจึงไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักและเซ็นเซอร์เล็งเป้าที่ถูกติดตั้งไว้ที่กลางหัวของตัวหุ่นก็มีความแม่นยำที่สูงมากอีกทั้งยังมีชั้นป้องกันลักษณะคล้ายคริสตัลใสอีก1ชั้นเพื่อซีเคียวความปลอดภัยของตัวเซ็นเซอร์กับเสาอากาศสีเหลืองที่เดิมทีในหุ่นรุ่นก่อนๆจะอยู่บริเวณข้างส่วนคอเพื่อไว้ใช้ควบคุมอนุภาค GN บน Kerudim นั้นก็จะถูกย้ายมาที่บนหัวของตัวหุ่นที่ส่วนหลังเพื่อป้องกันไม่ให้อนุภาคเข้ามารบกวนระหว่างทำการเล็งกับที่กรอส่วนหน้าอกจะยื่นออกมาที่ส่วนหน้าเพื่อให้ช่องระบายความร้อนไม่เป็นรบกวนเซ็นเซอร์เช่นกันครับอีกทั้งถึงแม้ว่ามันจะเน้นไปที่การโจมตีระยะไกลขนาดนี้แต่ตัวหุ่นก็ยังมาพร้อมกับอาวุธชนิดอื่นๆจำนวนมากนะครับทั้งไรเฟิลที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้พิสตอลที่สามารถยิงแล้วก็ใช้ในการปัดป้องกันโจมตีระยะประชิดในชิ้นเดียวกันเลยซึ่งมันก็สามารถต้านทานบีมเซเบอร์ได้เลยทีเดียวนะครับกับโล่ป้องกันที่ในรุ่นเดิมจะเป็นเพียงแผ่นเกราะขนาดใหญ่ที่ทำได้แค่ขยับมาป้องกันเท่านั้นแต่ในปัจจุบันจะถูกแทนที่ด้วย GN Shield Bit จำนวน9ชิ้นที่สามารถใช้ป้องกันและก็โจมตีได้อีกทั้งยังสามารถประกอบเป็นโล่ขนาดใหญ่ได้อีกด้วยและการออกแบบที่คำนึงถึงระบบแทนซัมทำให้ตัวหุ่นสามารถเปิดและปิดระบบนี้ได้ตามต้องการกับที่มันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันได้อีกด้วยกับเซ็นเซอร์เล็งเป้าถ้าใช้ใน Transform Mode มันจะยังเพิ่มโฮโลสกรีนที่แสดงขึ้นมาเมื่อจะทำการยิงเพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำได้อีกด้วยนอกจากนี้ในภายหลัง Kerudim จะได้ถูกอัปเกรดขึ้นจนกลายเป็น GN006 GNHWR Kerudim Gundam GNHWR ที่ตัวย่อของรุ่นนี้ก็จะมาจาก GN Heavy Weapon Rifle ซึ่งจะสื่อให้เห็นว่าหุ่นในรุ่นนี้จะเพิ่มอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงมากกว่าเดิมเข้าไปพร้อมกับยังมีบิดรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นอย่าง GN Rifle Bit เข้ามาด้วยในช่วงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเหล่า Innovator และก็ A-Laws ส่วนในด้านนักบินในที่สุด Celestial Being ก็ได้เลือกที่จะทาบทามลาย Delandi น้องชายฝาแฝดของ New Delandi Master คนก่อนที่ตอนนี้เขาก็เป็นคนของคาตารอนและมารับหน้าที่เป็นกันดั้มไมสเตอร์เป็น Lock on Stratos คนใหม่ครับต่อไปก็จะเป็นอาวุธของ Kerudim กันบ้างนะครับ
ซึ่งตัวผมก็จะไล่ตั้งแต่รุ่นปกติไปจนถึงรุ่น GN-HWR เลยนะครับงั้นก็เริ่มกันที่ GN Sniper Rifle 2 เป็นไรเฟิลรุ่นปรับแต่งเพื่อใช้ในการยิงระยะไกลอย่างแม่นยำโดยเฉพาะอาวุธหลักของ Kerim Gundam พัฒนาต่อยอดมาจาก GN Rifle ในรุ่นก่อนโดยจะเพิ่มสมรรถนะให้สูงยิ่งขึ้นมีระยะยิงที่ไกลยิ่งขึ้นและโดยเฉพาะด้านความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นจากการติดตั้งเซ็นเซอร์คริสตัลไว้ที่ด้านบนของตัวปืนซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทาง Celestial Being พัฒนาขึ้นกับตัวหุ่นเมื่อเปิดใช้งาน Transform System Rifle นี้จะไม่เพียงมีพลังในการทำลายล้างที่สูงขึ้นแต่มันยังเพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้นกว่าปืนใหญ่ GN Mega Launcher ของการเดซ่าอีกด้วยซึ่ง Rifle กระบอกนี้ก็สามารถพับลำกล้องลงมาเพื่อเปลี่ยนจาก Rifle Mode ให้กลายเป็น Triple Rocket Mode สำหรับการต่อสู้ระยะกลางถึงระยะใกล้โดยโหมดนี้จะมีความใช้ง่ายและก็คล่องตัวเหมาะกับการรับมือศัตรูหลายๆเป้าหมายพร้อมกันซึ่งก็สามารถยิงบีมได้พร้อมกันทั้ง3ช่องมีพลังเพียงพอที่จะทำลายโมบิลสูตรได้เมื่อไม่ได้มีการใช้งานมันจะถูกพับเก็บไว้ที่ส่วนไหล่ขวาของเครีมครับ GN Beam Pistol 2 อาวุธลักษณะคล้ายปืนพกแบบรุ่นก่อนใช้ในการต่อสู้ระยะใกล้ที่บนเครีมจะถูกติดตั้งไว้2กระบอกบริเวณด้านข้างของแผกหลังที่ถึงแม้จะมีพลังในการยิงที่ต่ำจากขนาดที่เล็กแต่ถ้าหากใช้ถูกจุดก็สามารถทำลายโมบิลสูตรได้เช่นกันแถมยังใช้งานได้ง่ายและก็มีไฟเรทที่สูงจุดเด่นคือส่วนล่างของลำกล้องจะเคลือบด้วยสารต่อต้านบีมทำให้มันสามารถป้องกันบีมเซเบอร์ของศัตรูได้รวมไปถึงความคงทนที่สามารถต้านทานดาบแบบฟิสิกอลเช่น GN Heat Saber หรือว่า GN Buster Sword ได้อีกด้วยกับเนื่องจากที่เครีมไม่ได้มีอาวุธระยะประชิดชิ้นอื่นเลยปืนพกทั้ง2กระบอกนี้จึงใช้แทนในการต่อสู้ระยะประชิดซึ่งก็เคยเป็นแนวคิดที่นิวดีแลนดี้ล็อกออนรุ่นแรกเคยเสนอให้แก่เอียนวัสตี้พัฒนามาก่อนด้วยนะครับ GN Shield Bit อาวุธควบคุมโจมตีและป้องกันระยะไกลลักษณะคล้ายกับ GN Fang ของโทเน่สวายแต่จะเน้นไปที่ด้านการป้องกันซึ่ง Shield Bit แต่ละชิ้นสามารถสร้าง GN Field เคลือบทับพื้นผิวชั้นนอกอีกชั้นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกันได้โดยมันจะติดตั้งไว้ทั้งหมด9ยูนิตทั้งที่เข่าทั้ง2ไหล่ซ้ายรวมไปถึงล้อมรอบ GN Dive ที่ส่วนหลังซึ่งบนเครีมสามารถใช้งานได้ผ่านการควบคุมด้วยโรบฮาโลเช่นแยกเป็นเกราะเดี่ยวหรือว่ามารวมตัวเป็นเกราะขนาดใหญ่ในการป้องกันได้หลากรูปแบบซึ่งก็สามารถช่วยป้องกันเพื่อนร่วมทีมหรือว่ายานขนส่งของตัวเองได้ที่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นเน้นในการป้องกันแต่ว่าชิวบิตแต่ละชิ้นก็ยังติดตั้งบีมกันเอาไว้ทำให้มันสามารถโจมตีได้ด้วยกับมันยังสามารถใช้โหมดการโจมตีที่เรียกว่า Assault Mode โดยใช้ BC Unit รวมเข้าด้วยกันเป็นสี่เหลี่ยมและปล่อยลำแสงพลังงานสูงขนาดใหญ่ออกไปสร้างความเสียหายได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ GN Missile Pod ขีปนาวุธจำนวน4ชุดที่เกราะเอวส่วนหน้าซึ่งแต่ละชิ้นจะบรรจุ GN Missile จำนวน2ลูกรวมเป็น8ลูกเอาไว้เมื่อใช้งานเกราะเอวส่วนหน้าจะถูกเปิดออกเพื่อปล่อยมิสไซล์ออกไปที่มิสไซล์ก็จะทำงานเมื่อกระทบกับเป้าหมายและปล่อยอนุภาค GN เข้าไปทำลายศัตรูจากภายในครับ GN Rifle Bit อีกหนึ่งอาวุธโจมตีระยะไกลจำนวน6ยูนิตที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังออกแบบมาเพื่อใช้ในการยิงโจมตีระยะไกลโดยเฉพาะที่ถึงแม้จะมีข้อดีด้านพิสัยทำการที่ไกลมากๆแต่ก็แลกมาด้วยฟาเรทที่ต่ำกับที่ Rifle Bit นี้จะมีการพัฒนาให้มีความแม่นยำและก็พลังโจมตีที่เทียบเท่ากับ Rifle ได้เลยอีกทั้งยังสามารถรับมือกับศัตรูได้หลายเป้าหมายพร้อมกันแต่จะเน้นไปที่การโจมตีระยะกลางเป็นหลักโดยที่ Rifle Bit แต่ละชิ้นจะติดตั้ง Crystal Sensor ที่ช่วยด้านประสิทธิภาพในการค้นหาและก็ตรวจจับศัตรูได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ Rifle Bit ยังสามารถรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างรูปแบบในการโจมตีรูปแบบต่างๆได้โดยที่เมื่อไม่ได้ใช้งานมันจะถูกติดตั้งไว้ตามตัวหุ่น4ยูนิตอยู่ที่ด้านหลังบน GN Drive อีก2ยูนิตจะติดตั้งไว้ที่ไหล่ขวาซึ่งตรงนี้จะสามารถขยับหมุนได้ไว้สำหรับโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วและนอกจากที่ว่ามา Rifle Bit ทั้ง6ยังสามารถทำหน้าที่เป็นโล่ป้องกันได้ทั้งที่ขณะติดตั้งไว้กับตัวหุ่นแล้วก็ส่งออกไปจัดรูปแบบในการป้องกันได้เช่นกันครับระบบบนตัวของเครีมกันดั้มเครื่องนี้ต้องเรียกว่าแทบจะเหมือนกับดีดาเมสในรุ่นก่อนเพียงแต่จะมีระบบควบคุมบิตเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเริ่มกันที่ Sniper Mode เครีมสามารถเปลี่ยนเข้าสู่ Sniper Mode ได้เมื่อแผ่นคริสตัลสีแดงที่หน้าผากถูกเปิดออกเผยให้เห็นเซ็นเซอร์ภายในซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเล็งเป้าด้วยความแม่นยำสูงโดยจะมีเลเยอร์แผ่นคริสตัลใสที่คอยป้องกันเซ็นเซอร์ไว้อีกชั้นหนึ่งซึ่ง Sniper Mode นี้ยังถูกใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เล็งเป้ารูปร่างคล้ายไรเฟิลภายในห้องนักบินที่เรียกว่า Sniper Module
อุปกรณ์นี้ทำให้ล็อกออนสตราทอสสามารถเล็งยิงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าหุ่นทั่วไปและสไนเปอร์โมดูลจะถูกติดตั้งไว้ด้านบนคอกพิทและจะเลื่อนลงมาเมื่อมีการใช้งานนะครับ Transam System ระบบเพิ่มประสิทธิภาพของตัวกันดั้มที่เมื่อเปิดใช้งานจะทำการปลดปล่อยอนุภาค GN จำนวนมหาศาลออกไปเพื่อใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพทุกด้านของตัวหุ่นอีก3เท่าในระยะเวลาจำกัดพร้อมกับตัวหุ่นจะเปล่งประกายสีแดงออกมาจนเกิดเป็นภาพติดตาขนาดเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เมื่ออนุภาคหมดสมรรถภาพของตัวกันดั้มก็จะลดลงอย่างมากซึ่งในปัจจุบันจะสามารถเปิดปิดระบบได้อย่างอิสระที่ Transam นี้ก็ยังช่วยเพิ่มระยะยิงของเคโรดีมให้มากยิ่งขึ้นพร้อมกับยังมีระบบเล็งเป้าความแม่นยำสูงที่จะเปิดใช้งานในโหมดนี้ด้วยนั่นก็คือ Holo Screen ระบบช่วยเล็งเป้าความแม่นยำที่ติดตั้งไว้ที่ส่วนแผกหลังและจะหมุนออกมาที่ส่วนหน้าของเคโรดีมเมื่อเข้าสู่ Sniper Mode ระหว่างที่ใช้งาน Transam โดย Holo Screen จะอาศัยอนุภาค GN ที่เพิ่มขึ้นในสภาวะ Transam สร้างเป็นตัวเล็งเป้าภายนอกที่เพิ่มขีดความสามารถในการค้นหาศัตรูพร้อมทางคาดการณ์การเคลื่อนไหวล่วงหน้าด้วยข้อมูลที่แม่นยำและประมวลผลข้อมูลทั้งหมดด้วยความเร็วสูงก่อนจะส่งข้อมูลให้กับนักบินส่งผลให้ประสิทธิภาพการเล็งมีความแม่นยำที่สูงเมื่อใช้งานในระบบ Transam นะครับ Dock for Halo หุ่นยนต์ขนาดเล็กที่มี AI เฉพาะตัวส่วนใหญ่ Celestial Being มักใช้ในการสนับสนุนแล้วก็ซ่อมบำรุงยานหรือว่าโมบิลสูตรแต่ว่า Halo สีส้มจะถูกนำมาช่วยเหลือภายในคอกพิทตั้งแต่ล็อกออนคนก่อนโดยจะติดตั้งไว้ที่แท่นด้านขวาในคอกพิทซึ่งมันก็จะคอยช่วยซัพพอร์ตระบบต่างๆภายในกันดั้มเช่นการควบคุมบิดทั้งชิลบิดแล้วก็ไรเฟิลบิดครับบิดคอนโทรลซิสเต็มเป็นระบบที่ใช้ในการควบคุมอาวุธรีโมทระยะไกลของโมบิลสูตรโดยที่เคโรดีมกันดั้มนั้นคือชิลบิดแล้วก็ไรเฟิลบิดที่จะมีฮาโร่เป็นตัวควบคุมผ่านการสั่งการของล็อกออนอีกทีครับเกร็ดเล็กน้อยของเคโรดีมกันดั้มนะครับเคโรดีมถูกตั้งชื่อตามเชรูบีมทูตสวรรค์ประเภทหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ไบเบิลซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับการปรากฏกายหรือการสถิตของพระเจ้าโดยที่ความหมายตรงตัวของมันก็คือยิ่งใหญ่ทรงพลังเปลี่ยนไปด้วยเมตตาหรือว่าแปลว่าได้รับพรครับหลังจากที่ไลน์ได้ถูกทาบทามเข้า Celestial Being และได้ฝึกขับกันดั้มไปแล้วภารกิจแรกของเขาคือการเข้าสนับสนุนกันดั้มไมสเตอร์ทั้ง2คนในการเข้าช่วยเหลืออาเลลูยาฮัตติซึมอีก1ไมสเตอร์ที่ถูกคุมขังไว้ภายในสถานกักกันของสหพันธ์โดยที่เขาได้โชว์ความสามารถในการยิงที่เหนือชั้นที่ถึงแม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่ก็ส่องศัตรูร่วงมาหมดทุกเครื่องแล้วก็สามารถช่วยเหลือกับถอนตัวออกมาได้ครับและต่อมาเขาก็ต้องเข้าต่อสู้กับเอลอสอยู่หลายต่อหลายครั้งทั้งป้องกันการลอบโจมตีของไทโลไบต์และทำลายออโตเมตอนที่เข้าโจมตีฐานคาตาลอนจากความคิดตื้นๆของซาจิครอสโรดกับที่ยังต้องช่วยคุ้มกันกลุ่มคาตาลอนในการย้ายไปแหล่งกบดานใหม่ครับต่อมาเมื่อกลับมาบนอวกาศปาโตเลเมอส 2 จะต้องมุ่งหน้าไปยังฐานทัพในกลุ่มดาคอน้อยแถบรากันทรีก่อนที่ Celestial Being จะต้องเข้าเติมเสบียงและกลับยูนิตเสริมกำลังรุ่นใหม่ของ WO อย่างโอไรเซอร์ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็โดนกลุ่ม A-Loss เข้าโจมตีทำให้ต้องรีบอพยพคนของ Celestial Being ออกไปโดยมีอาริออสคอยคุ้มกันกับกันดั้มที่เหลือจะคอยรับมือศัตรูซึ่งเคโรดีมก็ได้เข้าต่อสู้และป้องกันอยู่ระยะหนึ่งจนกำลังจะโดนจิงส์เครื่องแพทริกโคลาซาจัดการแต่ก็ถูก WO ไรเซอร์เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันและสามารถถอนตัวกันไปได้ครับหลังจากนั้นเพื่อทำลายเมเมนโตโมรีอาวุธลำแสงทำลายล้างที่เอลอสใช้ยิงปราบปรามกลุ่มที่เห็นต่างจากตน Celestial Being จึงได้มุ่งหน้าบุกฝ่าทะลวงแนวป้องกันของเอลอสโดยการใช้ Transam ของอาริออสเพิ่มพลังให้กับยานปาโตเลมีและก็ให้เซราวีและเคโรดีมคอยคุ้มกันตัวเครื่องเอาไว้จนเมื่อเข้าไปถึงระยะวางผลเซราวีก็ได้ยิงเปิดช่องการโจมตีจนเกราะชั้นนอกของเมเมนโตโมรีถูกทำลายเปิดโอกาสให้ล็อกออนที่บังคับเคโรดีมคอยป้องกันยานอยู่นั้นใช้ GN Sniper Rifle 2 ใน Transam Mode ส่องทำลายแกนกลางของมันจนกำจัดอาวุธมหาปลายชิ้นนี้ลงไปได้และต้องมุ่งหน้าลงสู่โลกเพื่อหนีการไล่ตามของกลุ่มเอลอสไปครับเมื่อลงมาสู่โลกได้ระยะหนึ่งก็เกิดการยึดลิฟต์วงโคจรขึ้นและเอลอสก็ได้ใช้เมเมนโตโมรีอีก1ยูนิตในการโจมตีเพื่อหยุดยั้งผู้ก่อการร้ายเอาไว้ที่ถึงแม้ว่าเซซึนะและก็ซาจิใน WO ไรเซอร์จะขึ้นไปทำลายมันแล้วก็ไม่เป็นผลทำให้ไมสเตอร์ที่เหลือต้องเดินหน้าทำลายชิ้นส่วนของลิฟต์วงโคจรที่กำลังจะตกใส่เมืองที่มีผู้บริสุทธิ์อยู่พร้อมกับที่ Celestial Being ได้นำทีมขอความช่วยเหลือและก็ร่วมมือกับทุกฝ่ายในการปกป้องผู้บริสุทธิ์เอาไว้ได้ครับหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่กลุ่ม Innovator เข้ามาทำลาย WO Riser
และก็การเปิดเผยตัวตนของอาร์นิวรีเทอร์เนอร์วิศวกรของ Celestial Being ว่าเธอนั้นเป็นอินโนเวเตอร์แฝงตัวมาจึงทำให้หลังจากที่ Revival ได้พาตัวอาร์นิวหลบหนีออกจากยานปาโตเลมอส2ไปได้เธอก็ได้บังคับกัดเดสพร้อมกับกลับมาโจมตีกลุ่ม Celestial Being อีกครั้งทำให้ล็อกออนต้องบังคับเคโรดีมออกไปตอบโต้และเกลี้ยกล่อมจนไล่ตอนเธอจนมุมพร้อมกับกำลังจะทำความเข้าใจกับเธอได้แต่ในช่วงนั้นรีวองอัลมาสก็ได้ควบคุมอาร์นิวให้โจมตีใส่ล็อกออนจึงทำให้เซซึนะในดับเบิลโอไรเซอร์ต้องโจมตีใส่กัดเดสเพื่อช่วยเขาเอาไว้ครับในการต่อสู้ที่จุดรากันทูCelestial Being จะได้เข้าปะทะกับกลุ่ม A-Loss เพื่อปิดฉากกองกำลังร่วมของโลกจอมปลอมนี้ลงพร้อมกับที่กันดั้มทุกเครื่องได้ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่รวมไปถึงเคโรดีมกันดั้มที่ได้กลายเป็น GNHWR เข้าต่อสู้ในศึกครั้งนี้และได้จัดการจิงส์ทรีไปเป็นจำนวนมากโดยประสิทธิภาพอันทรงพลังของอาวุธใหม่อีกทั้งยังได้ช่วยเหลือที่แอเรียที่กำลังจะถูกโจมตีเอาไว้ได้อีกแต่ก็มีกลุ่มกองทัพของ A-Loss บางส่วนได้หลุดลอดแนวป้องกันของพวกเขาไปจึงทำให้ยานปาโตเลมอส2กำลังจะถูกโจมตีแต่โชคยังดีที่ในตอนนั้นกลุ่มคาตารอนซึ่งล็อกออนได้ส่งแผนการต่อสู้ไปให้ก่อนที่จะเริ่มรบได้มาสนับสนุนได้ทันเวลาอีกทั้งยังได้กองกำลังของเคที่มาเนกินมาเสริมอีกทำให้พวกเขาสามารถบุกไปยังงานแม่ขององค์กรซึ่งเป็นแหล่งกบดานของเหล่าอินโนเวเตอร์อย่าง Celestial Being Mothership ได้สำเร็จครับและในศึกครั้งสุดท้ายเพื่อมนุษยชาติก็ได้มาถึงหลังจากที่ปาโตเลมอสบุกเข้าไปถึงยานแม่ได้ในที่สุดล็อกออนก็ได้ไปเชิญหน้ากับออริอาซาซีผู้เป็นต้นเหตุให้ครอบครัวของเขาต้องเสียชีวิตและยังเป็นคนสังหารนิวที่เป็นพี่ชายของเขาอีกทั้งสองจึงได้มุ่งหน้าเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดในช่วงแรกอาเช่ของอารีสามารถสร้างความเสียหายและได้เปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมากจนกระทั่ง Transum Burst ของ Double Racer แผ่ขยายเข้ามาถึงในนี้ทำให้อารีเสียสมาธิล็อกออนจึงได้ใช้โอกาสนั้นในการสวนกลับในทันทีระบายความโกรธแค้นใส่ผู้ที่สังหารครอบครัวของเขาบวกกับที่ต่อมา Trial System ของ Seraphim Gundam จะสามารถสั่งหยุดการทำงานของหุ่นที่อยู่ภายใต้เวด้าลงได้จึงทำให้เคโรดีมระดมยิงจนสามารถทำลายอาเช่กันดั้มลงไปได้และยังตามไปยิงอารีที่ยังอุตส่าห์หนีออกไปได้อีกล้างแค้นให้กับครอบครัวได้สำเร็จครับจากนั้นล็อกออนพร้อมกับอเลลูยาจะได้รีบมุ่งหน้าไปช่วยเหลือเซซึนะที่กำลังถูกลุมอยู่โดยดึงรีไวฟ์ในกาเดซ่าออกมาสู้ด้วยแม้ว่าสภาพเครื่องในตอนนี้เคโรดีมจะเสียหายอย่างมากแต่อินโนเวเตอร์ที่ไม่ได้มีเวด้าคอยสนับสนุนก็ไม่ได้มีน้ำยาสักเท่าไหร่เคโรดีมได้เข้าต่อสู้อย่างดูเดือดอีกครั้งแม้ว่าจะถูกกาเดซ่าโจมตีจนนิ้วมือของตัวหุ่นไม่สามารถกดไกปืนได้แต่เขาก็ได้ใช้ทรานซัมเพียง1 วินาทีในการหลบการโจมตีและใช้นิ้วที่เหลือของตัวเครื่องในการเหนี่ยวไกปืนทำลายกาเดซ่าลงพร้อมกับสังหารRevival ลงไปพร้อมๆกันเป็นการจบการต่อสู้กับกลุ่มอินโนเวเตอร์ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเคโรดีมกันดั้มที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับที่ลีลาไม่ทำออกมาสักทีก็เพราะแค่ว่าแต่ละตัวมันยาวแค่นั้นแหละครับผมเลยวนไปทำซีรีส์อื่นมาซะนานคลิปในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับคิดเห็นยังไงหรืออยากเพิ่มเติมส่วนไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับผมกันได้นะครับผมอ่านเสมอเลยกับช่องของผมก็มีระบบสมาชิกแล้วที่เริ่มต้นเพียง25 บาทเท่านั้นสามารถสมัครมาเป็นนักบินของช่องผมกันได้เลยนะครับกับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของคลิปโค้ดกีอาร์ตอย่างพี่ซุสโคอาร์ซีเคด้วยนะครับถ้าไม่มีแรงสนับสนุนของพี่ผมอาจจะทำคลิปโค้ดกีอาร์ตมาน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับต้องขอบคุณจริงๆกับก็ต้องขอบคุณเหล่านักบินผู้กล้าหาญที่โบยวินอยู่ในช่องผมด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนมาเป็นสมาชิกวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ